ต้นตั้งเหรอสวัสดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะพูดดังๆพูด แล้วต ดั อน ง นี้นะคะเราก็อยู่ที่น้ำตกเหวสุวรรณที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วหินที่อยู่ตรงน้ำตกข้างหลังนะคะคือหินประเภทที่เรียกว่าหินไรโอไลท์ซึ่งหินไรโอไลท์เนี่ยเป็นหินภูเขาไฟประเภทหนึ่งที่มีปริมาณซิลิก้าที่สูงมากการระเบิดของภูเขาไฟประเภทไรโอไลท์เนี่ยมันเป็นการปะทุที่รุนแรงเพราะว่ามันมีแก๊สที่แบบอัดแน่นเยอะ แล้วหินที่อยู่ตรงนี้ก็ภาษาไทยเรียกว่าหินกรวดภูเขาไฟหรือว่า volcanic glacier นะคะจะพามาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงซึ่งเราก็มาดูที่พื้นเลยแต่ดึงตึงซึ่งหน้าตาของหินกรวดภูเขาไฟนะคะมันก็เกิดจากการที่มันเป็นกรวดที่ตัวหินตัวเนี้ยมันเป็นหินภูเขาไฟและทีนี้พวกก้อนกรวดภูเขาไฟเหล่านี้มันก็มารวมกันอันนี้ใหญ่มากแล้วก็มันจะมีความเหลี่ยมอยู่และทีนี้สังเกตได้ว่าในบางจุดเนี่ยมันก็จะมีตะกอนขนาดเล็กกว่าด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นหินภูเขาไฟทั้งหมดเลยที่มารวมตัวกันนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เป็นเกร็ดความรู้ก็คือหินพวกนี้มีอายุประมาณ250กว่าถึง300ล้านปีโอ้โหแสดงว่าสมัยก่อนประเทศไทยก็เคยมีภูเขาไฟที่ปะทุแต่ว่ามันแบบผ่านมานานมากๆแล้วก็หลงเหลือแต่ธรณีวิทยาให้เราได้ชื่นชมกันนะคะบ๊ายบาย